วัสดีจ้าพี่น้องๆทุกคนเจอกันอีกแล้วจ้ากับช่องสุรัญญาพาเพลินจ้าคิดถึงกันไหมจ้าไม่ได้เจอกันนานก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ก็จะพาไปเที่ยวทะเลทางอังกฤษทะเลทางใต้ของอังกฤษจ้าขอไปพูดไม่ค่อยเก่งนะจ้ะเนาะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่สวยๆงามๆแล้วจะพยายามทำคลิปวิดีโอมาให้ดูกันนะจ๊ะเนาะไปกันเลยจ้าเรากำลังเดินทางไปกันเลยOne that. Oh, that's it.
ถึงอพาร์ตเมนต์แล้วแล้วมามDad love it, Dad love it. Hello, Dad.